สวัสดีค่ะแล้วก็กลับมากับการถักโครเชต์นะคะวันนี้เราจะมาสอนถักผ้าพันคอลายดอกไม้ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีเรามาทบทวนความทรงจำกันอีกรอบนะคะก็เราจะใช้โครเชต์เบอร์5กับไหมพรมสีอะไรก็ได้ตามใจที่เราชอบเลยค่ะแล้วก็ทำเป็นโปมก่อนนะคะเมื่อทำได้เป็นปมแล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งค่ะแล้วก็ดึงขึ้นสูงๆตามใจตามที่เราชอบเลยนะคะว่าอยากได้สูงแค่ไหนแล้วก็ควักไหมมาเข้าที่โซ่ที่เราถักเมื่อกี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะดึงขึ้นให้สุดๆแล้วก็ควักไหมอีกรอบนะคะแล้วก็จับไหมเส้นนี้ไว้แล้วก็ลอดพันแล้วก็มาเก็บไหมเส้นนี้ค่ะก็จะได้เป็นวงตรงนี้นะเป็นโซ่ตรงนี้แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะให้ได้5กลีบนะคะค่ะไม่ได้5กลีบแล้วเนาะเราก็ทำต่อไปอีก2กลีบนะคะกลายเป็น7กลีบกลีบอันนี้กลีบที่6กลีบที่7ไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะแค่ควักไหมมา2ครั้งแล้วก็ไประหว่างกริปที่4กับกริปที่5นะคะแล้วก็ควักไม้อันนี้แล้วก็จับไม้เส้นนี้ไว้ก็ลอดผ่านทั้ง2อันเลยทั้ง2กริปเลยเนาะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำแบบกลีบที่7เมื่อกี้ทำต่อไปจนครบ5กลีบจนจบถึงนี่เนาะค่ะเมื่อทำมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำต่อไปอีกสักหน่อยทำเหมือนเดิมถ้าใครอยากจะได้ผ้าพันคอที่ขนาดกว้างกว่านี้ก็สามารถถักดอกไม้กลีบดอกไม้เพิ่มได้นะคะแล้วก็เราก็พลิกงานค่ะแล้วก็ทำต่อไปแบบนี้แล้วก็ทำให้เป็น1กลีบไปก่อนเหมือนกลีบที่6ของเราเมื่อกี้ค่ะแล้วก็เราก็มาตรงจุดนี้เลยก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเมื่อเราทำได้เยอะๆอย่างนี้แล้วเราก็จบผลจบงานด้วยการถักโซ่1แล้วก็ตัดค่ะใครอยากจะใส่เป็นห้อยๆลงมาอย่างเงี้ยระยะนี้ก็ใส่ได้อันนี้สำหรับเป็นผ้าพันคอสำหรับเด็กเนาะ
ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ